ทองและสารีที่ห่มคลุมร่างเตือนให้เราระลึกว่านี่คือผู้หญิงคนหนึ่งมีคำเรียกขานเพศที่3นี้ว่าพิจราหรือโสนาลีชาวพิจราบูชาพระแม่ปุชระหรือมาตากีปางหนึ่งของพระแม่อุมาทำให้มีความสามารถพิเศษในการสาปแช่งและให้พรแก่ผู้คนอภินิหารโสนาลีมาตากีประทานพรนะครับพระแม่นี่ประทับบนไก่นะฮะจากประติมานวิทยาอันนี้ไป